คุณคงเคยฟังดนตรีบำบัดที่มีคลื่นความถี่จำเพาะเช่นคลื่นความถี่โซเฟจิโอที่ระบุว่าสามารถซ่อมแซม DNA ได้รักษาโรคต่างๆช่วยเปิดตาที่3หรือแม้กระทั่งเชื่อมต่อคุณกับจักรวาลซึ่งคนนับล้านทั่วโลกกำลังฟังเสียงเหล่านี้แล้วรู้สึกดีขึ้นเปี่ยมล้นขนลุกด้วยความอิ่มเอมทางอารมณ์ในระดับที่ลึกและละเอียดอ่อนบางคนอาจใช้ในการทำสมาธิแต่ในขณะเดียวกันที่วิทยาศาสตร์กลับตอบเราว่าคลื่นความถี่เสียงเหล่านี้ไม่สามารถทำการรักษาโรคใดๆได้หรือเป็นไปไม่ได้ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักที่น่าเชื่อถือแม้แต่ชิ้นเดียวที่พิสูจน์ได้ว่าคลื่นความถี่เฉพาะเช่น528 เฮิร์ตซ์หรือ432 เฮิร์ตซ์สามารถซ่อมแซม DNA หรือรักษาโรคอย่างใดอย่างหนึ่งได้โดยตรงคำกล่าวอ้างเชิงกายภาพที่เจาะจงเหล่านี้หากปราศจากการทดลองซ้ำที่ได้ผลลัพธ์เชิงประจักษ์จริงถือเป็นวิทยาศาสตร์ทางเลือกหรือวิทยาศาสตร์เทียมไม่ใช่วิทยาศาสตร์แท้ที่ได้รับการยอมรับทั้งหมดในทางฟิสิกส์พลังงานของคลื่นเสียงที่หูเราได้ยินถึงแม้จะดังมากมันก็ยังน้อยเกินไปหลายล้านเท่าที่จะเข้าไปทำลายหรือซ่อมแซมพันธะเคมีที่แข็งแกร่งในโมเลกุล DNA ของเราได้การจะทำแบบนั้นได้เราต้องใช้รังสีพลังงานสูงอย่างเอ็กซเรย์หรือรังสีแกมมาดังนั้นคำถามคือใครกำลังหลงทางหรือใครกำลังโกหกระหว่างคนนับล้านที่รู้สึกถึงการบำบัดด้วยคลื่นความถี่เสียงนี้มันได้ผลกับนักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือจริงๆแล้วเราทุกคนกำลังมองข้ามความจริงที่ซ่อนอยู่ตรงกลางและกำลังถามคำถามผิดมาโดยตลอดถ้าหากคลื่นความถี่เสียงไม่มีพลังในตัวเองแล้วความเชื่อนี้มันมาจากไหนเรามาดูที่มาของตัวเลขคลื่นความถี่อันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้กันครับเริ่มจาก432 เฮิร์ตซ์ที่ถูกระบุว่าเป็นความถี่ธรรมชาติของจักรวาลมีความเชื่อว่าดนตรีในยุคโบราณถูกตั้งค่าไว้ที่ A เท่ากับ432 เฮิร์ตซ์กลุ่มผู้สนับสนุนความเชื่อนี้ได้อ้างอิงถึงลอเรนซ์ โรเซนเฟลว่าได้ค้นพบบางอย่างเกี่ยวกับพลังงานของคลื่นความถี่432 เฮิร์ตซ์ซึ่งไม่มีที่มาชัดเจนทางวิชาการไม่มีหลักฐานทางการวิจัยหรือเอกสารทางวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นและมีการโยงเรื่องราวโดยระบุว่าโยเซฟ เกิร์บเบลส์ของนาซีสั่งเปลี่ยนเป็น A เท่ากับ440 เฮิร์ตซ์เพื่อใช้ควบคุมจิตใจมนุษย์ซึ่งในความเป็นจริงในประวัติศาสตร์ดนตรีไม่เคยมีมาตรฐานเดียวการตกลงใช้440 เฮิร์ตซ์เป็นมาตรฐาน ISO 16 ปี 1955 เกิดขึ้นหลังสงครามโลกเพื่อให้วงออร์เคสตราทั่วโลกสามารถเล่นได้ตรงกันเท่านั้นต่อมา528 เฮิร์ตซ์หรือคลื่นแห่งปาฏิหาริย์มันคือหนึ่งในคลื่นความถี่โซเฟจิโอที่สาบสูญถูกค้นพบว่าซ่อนอยู่ในเพลงสวดเกรกอเรียนโบราณซึ่งในความเป็นจริงดนตรีในยุคกลางไม่มีเทคโนโลยีแนวคิดวัดการสั่น528 ครั้งต่อวินาทีนี้เพิ่งเกิดขึ้นในศตวรรษที่19และเครื่องมือวัดอิเล็กทรอนิกส์เพิ่งมีในศตวรรษที่20พวกเขาจึงไม่มีเครื่องมือใดๆที่จะวัดค่าทางฟิสิกส์ได้พวกเขาบันทึกเสียงสัมผัสไว้ในรูปของตัวโน้ตและขั้นคู่แล้วมันมาจากไหนมันถูกถอดรหัสขึ้นมาใหม่ในยุค 1970 โดยดร. โจเซฟ พูลิโอโดยใช้ศาสตร์ตัวเลขถอดรหัสจากคัมภีร์ไบเบิลและถูกเผยแพร่โดยดร. ลีโอนาร์ด โฮโรวิตซ์ผู้เขียนหนังสือที่เชื่อมโยง528 เฮิร์ตซ์กับความรักดังนั้นที่มาของมันคือศาสตร์ตัวเลขไม่ใช่ประวัติศาสตร์ดนตรีหรือวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดเมื่อเราพูดถึงหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ทรงพลังที่สุดของการมีอยู่ของพลังงานคลื่นความถี่นั่นคือไซเมติกส์คือการทดลองที่เล่นคลื่นความถี่ไปยังทรายหรือน้ำแล้วเกิดการจัดเรียงตัวเป็นลวดลายเรขาคณิตที่สวยงามซับซ้อนในขณะเดียวกันข้อเท็จจริงทางฟิสิกส์ก็คือทุกคลื่นความถี่เมื่อสั่นสะเทือนบนตัวกลางในสภาวะที่เหมาะสมก็จะสามารถสร้างลวดลายเฉพาะตัวที่สวยงามของมันเองได้ไม่ว่าจะเป็น432 เฮิร์ตซ์529 เฮิร์ตซ์หรือ4,000 เฮิร์ตซ์ก็ตามทั้งหมดก็สร้างลวดลายสวยงามได้เช่นกันซึ่งเรียกว่าคลาดนี่ฟิกเกอร์สคำถามจึงเกิดขึ้นมาว่าลวดลายที่สวยงามนั้นเป็นหลักฐานของพลังบำบัดศักดิ์สิทธิ์หรือมันเป็นเพียงคุณสมบัติขั้นพื้นฐานทางฟิสิกส์ที่สวยงามซึ่งเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับทุกคลื่นความถี่ถึงแม้ที่มาของมันจะถูกแต่งขึ้นทำไมคนถึงยังรู้สึกว่ามันได้ผลแล้วอาการขนลุกการรับรู้ถึงมวลพลังงานของคลื่นความถี่นั้นได้คืออะไรคำตอบในมุมมองวิทยาศาสตร์มันคือฟริซองหรืออาการสั่นสะท้านทางสุนทรียะสิ่งที่บางคนเรียกว่าขนลุกจากพลังงานในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าฟริซองหรือ aesthetic chills มันคืออะไรมันคือการตอบสนองทางกายภาพต่อสิ่งเร้าทางอารมณ์ที่รุนแรงมันคือการที่ระบบประสาทอัตโนมัติถูกกระตุ้นอย่างเฉียบพลันซึ่งมีกลไกดังนี้
เมื่อได้ยินเสียงซอลเฟจิโอสมองของเราโดยเฉพาะระบบลิมบิกซึ่งทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์ตีความเสียงนี้เนื่องจากความเชื่อความตั้งใจของเราสมองจึงตีความเสียงนี้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดหรือศักดิ์สิทธิ์การตีความนี้ทำให้สมองหลั่งโดพามีนสารแห่งความพึงพอใจและอะดรีนาลินผลลัพธ์คือฟริสซองเราจึงรู้สึกขนลุกซาบซ่านหรือมีอาการเปี่ยมล้นทำไมถึงต้องเป็นโซเฟจิโอนั่นเป็นเพราะเสียงย่านความถี่โซเฟจิโอมักจะเป็นคลื่นนิ่งหรือ pure tones หรือ sine waves ที่มีความเสถียรสูงมากมันเป็นคลื่นความถี่ที่สะอาดและปราศจากข้อมูลรบกวนซึ่งต่างจากดนตรีทั่วไปที่มีเมโลดี้ซับซ้อนความสะอาดนี้เองที่ทำให้มันกลายเป็นกุญแจที่สมบูรณ์แบบในการกระตุ้นการตอบสนองสำหรับคนที่ตั้งใจจริงการที่บางคนสามารถสัมผัสย่านโซเฟจิโอได้ชัดเจนที่สุดนั่นเป็นเพราะบุคคลนั้นมีความอ่อนไหวและมีความไวต่อความถี่โซเฟจิโอมากเป็นพิเศษและบวกกับมีความตั้งใจสูงมีความคาดหวังอย่างแรงกล้าและได้เปิดรับพลังจากเสียงนี้ดังนั้นคลื่นที่สะอาดของโซเฟจิโอจึงเป็นสมอหรือกรรมฐานที่จิตของคนเหล่านี้ชอบและยึดเกาะได้ง่ายที่สุดดังนั้นประสบการณ์นี้จึงเป็นหลักฐานชั้นยอดที่พิสูจน์ว่าจิตคือผู้กระทำโดยมีเสียงโซเฟจิโอเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มคนเหล่านี้ที่ผ่านมาเราอาจจะมัวแต่วิเคราะห์รูปแบบของคลื่นเสียงโดยลืมวิเคราะห์ผู้ฟังเรามัวแต่วิเคราะห์กุญแจโดยลืมดูมือที่กำลังบิดกุญแจนั้นนี่คือกลไกที่แท้จริงที่วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ให้เห็นและพุทธศาสตร์ก็ได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนครับเสียงในฐานะสมอในทางพุทธศาสตร์เสียงหรือสัทธารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้หรืออารมณ์อย่างหนึ่งคลื่นความถี่528เฮิรตซ์432เฮิรตซ์หรือเสียงสวดมนต์ทำไมมันถึงเวิร์ก 1. เพราะมันมีคุณสมบัติที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเป็นสมอให้จิตเกาะมันนิ่งมีแพทเทิร์นที่ซ้ำๆเป็นระเบียบและไม่ดึงดูดมันคือกรรมฐานชั้นดี 2. สภาวะของจิตหรือ the state of mind เมื่อจิตซึ่งปกติฟุ้งซ่านตลอดเวลาได้จดจ่อกับสมอที่นิ่งๆนี้จิตจะค่อยๆหยุดการปรุงแต่งหยุดความคิดฟุ้งซ่านมันจะรวมตัวกันนี่คือสภาวะที่เราเรียกว่าสมาธิ 3. กำเนิดพลังที่แท้จริงนี่คือจุดที่ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นครับเมื่อจิตเข้าสู่สภาวะสมาธิจิตจะเริ่มมีกำลังดร.เฮอร์เบิร์ต เบนสันจากฮาร์วาร์ดเรียกสภาวะที่เกิดจากการจดจ่อกับเสียงดนตรีคลื่นความถี่บำบัดเสียงสวดมนต์หรือการภาวนาซ้ำๆนี้ว่าการตอบสนองเพื่อการผ่อนคลายกำลังของจิตหรือ relaxation response นี้เองที่สามารถส่งผลย้อนกลับไปยังร่างกายได้มันสามารถสั่งการให้ระบบประสาทอัตโนมัติเข้าสู่โหมดผ่อนคลายมันสามารถสั่งให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขและลดฮอร์โมนความเครียดไม่ใช่เพราะคลื่น528เฮิรตซ์วิ่งไปซ่อม DNA ด้วยตัวมันเองแต่มันคือจิตของคุณต่างหากที่ใช้คลื่น528เฮิรตซ์เป็นเครื่องมือเพื่อเข้าสู่สมาธิและกำลังของสมาธินั้นต่างหากที่ไปสั่งการให้ร่างกายใช้กลไกธรรมชาติของมันในการซ่อมแซมตัวเองนี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แท้หรือวิทยาศาสตร์กระแสหลักที่สามารถพิสูจน์ได้จริงสิ่งที่เราเพิ่งอธิบายไปคือสุดยอดของสิ่งที่เรียกว่า placebo effect แต่ไม่ใช่อุปาทานที่แปลว่าคิดไปเองเท็ด แคปชุกนักวิจัยชั้นนำเรื่อง placebo effect ชี้ว่าพิธีกรรมของการรักษาซึ่งของเราในที่นี้คือการตั้งใจฟังเสียงดนตรีบำบัดสามารถกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งสารเคมีเพื่อการรักษาได้จริงมีศาสตร์ทั้งศาสตร์ที่เรียกว่า Psychoneuroimmunology หรือ PNI ซึ่งผู้บุกเบิกอย่างโรเบิร์ต อาร์เดอร์และนิโคลัส โคเฮนได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไซโคหรือจิตใจส่งผลต่อนิวโรหรือระบบประสาทซึ่งส่งผลต่ออิมมูโนโลจีหรือระบบภูมิคุ้มกันงานวิจัยยืนยันว่าคนที่ทำสมาธิเป็นประจำไม่ว่าจะใช้กรรมฐานแบบไหนก็ตามจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าร่างกายฟื้นตัวจากความเครียดได้เร็วกว่านี่คือการซ่อมแซมที่เกิดขึ้นจริงในระดับเซลล์หลักฐานทางพุทธศาสตร์นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเมื่อ 2,500 ปีก่อนจิตเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยจิตในทางปฏิบัติเสียงถูกใช้เป็นกสิณเพื่อฝึกจิตให้เข้าสู่ฌานเมื่อจิตมีกำลังโยคีหรือพระที่ชำนาญสามารถใช้กำลังของจิตนั้นไปกระทำการสิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือแม้แต่รักษาอาการเจ็บปวดทางกายได้ไม่ใช่เพราะเสียงสวดมนต์มีเวทมนต์แต่เพราะจิตที่สวดนั้นมีกำลังดังนั้นครั้งต่อไปที่เราเปิดฟังดนตรีคลื่นความถี่บำบัดเราอาจจะต้องทำความเข้าใจมันเสียใหม่พลังไม่ได้อยู่ในไฟล์ MP3 พลังไม่ได้อยู่ในหูฟังราคาแพงพลังไม่ได้อยู่ในคลื่นเสียงแต่พลังทั้งหมดอยู่ภายในจิตของเราเองโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ